ดีครับมาพบกับผมนะครับผมก็ห่างหายกับการอัดคลิปไปนานนะก็โอเคเนื่องจากว่ามีเหตุผลนะครับคือติดธุระนะฮะมีงานนะครับก็โอเคมีงานเนาะเดี๋ยวก็ต่อไปก็จะอาจจะมีการลงคลิปใหม่ครับนะครับผมใครที่รอดูไหมครับให้กดซับนะครับกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเป็นไงเบ๊ะไม่เปิดเหรอเย็นไหมตายฮะกินอะไรกินอะไรโอ้ยแหลก Invincibleเก็บปืนไงฮัลโหลเก็บปืนไม่ได้โอ้โหแลกมากหัวแตกแพ้แล้วโอเคส่งอะไรมายึดแค่ตะขวานเลยเจ็บเลยแหลกตัวละครก็
าร์จตัวปืนเขียวป่าโดนทีซีรีส์เดรดไนท์โชว์โหดแล้วก็ตายอย่างโหดโหดไปแล้วบางครั้งโอ้ what the fuck จะช่วยกันเมื่อกี้เดินไม่ตายส่วนได้ผลโอ้ยโอเคไม่มีน้องมีมาปิดหน้าต่างว่ายังไม่ปิดอ่ะเป็นทั้งสี่มันต้องทอดธรรมดาสักที่ไหนหัวแตกเราเป็นเล่าโอ้ยแหลกห่างกันไปนี่เลย You end up sadเดี๋ยวเล่นก่อนปืนโหดจัง
ซับเบาถือขวานไล่เฉาะพ่อระเบิดไปแล้วจุยจุยจุยกลับมาเปลี่ยนแม็กแป๊บให้มันได้อย่างนี้สิจุบลุกเลยเทพand da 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 da